ณเสาเฉลียงและลานผาแต้มครับจังหวัดอุบลราชSiya danay. Okay, one, two. And have to help. Ilang gi-spray ng water, no? Oh, para hindi Oh, para dili hot water or cold te. cold water, I think. Para hindi Cold water. I think for this here. You witness already the candle festival. Oh. Give me your phone. Give me your phone. I will use your phone. I will use your phone to take your picture. One, two, three. Okay. Thank you. Okay. Grabe lang ang mga na. It takes maybe 1 year. Wow, to make this? I'm not sure because so a lot. Like Yeah. like to fill in. Like then this one is very hard to. Or maybe they have ulmahan. They have. Oh, see. They have tapos na nila na for gadon na. Torno, no. May cutter sila nga Grabe na. Ala, na kamot. Naguba na. Kevin. One, Yung mga beast sa Revelation ba? one, two. Take out your mask. One, two. Ikaw kuya. Grabe ano. Si ano din mo. Lain ya? Mari gitu. Nagkalaukas na iba no? Oh, nagkalaukas na. Ha? Meron nagkalaukas. Works like this. Wala pa ni isang vlog. Milk's ready. Because of the heat, milk. Ayo. Wala ibagay sunod nila sa Tani ginaano nila, gasabihan tubig o lamig. Ara oh, pala ano na oh. Nag-melt na. Oh, nag-melt na oh. Melt na, sukat na natin. ulan pa.
Ulan bro, wala problema bro. Ngayon na kayo wala nag-ulan. It's already melted. Hari pag ito? Yeah, already melted. Picture na kamo ya. Kalain na. Oh, tanan. Ako picture, be. Tara. Let's take a picture. Oh, Bebe. okay. Dahil, asa ka te? You take off your... Try. Hey. Melt na. Wala na, sira ng beauty niya. Nag-melt na sa init. Made in candle kasi siya yun. Sira na. Mari pag ito, wala. This one already old. Oo. Long Nakita time ko ago. pa ni. Ginano na siguro You know, nila, no? Can easily melt. Yeah. Like I touched one of them recently and it felt hot. Yeah, because I think the sun heating it up. Itom-itom. Ay, amo na niya. Daan niya siya? Champion. Namin, no? Nga ba, ito siya. Tumitom na niya? What happened to this? This one is older. Ay, amo na nakita ko nga na sa may ano. Pagpalaw. Before, and then we just say, Look at my eyeglass. It's turned black. Oh. Yeah, this is hot. hello. Basta kuya. Ito, maganda ang tingin dahil walang katao-tao. Mag-isa spray para hindi siya ma-melt. Rainy na, oh. Let's go there. Science partner? Ito. Candle, ano? Oo. Mag-melt sila ng candle at saka ano. Pwede din ito. Meron namin. Ay, ayun. Grabe, ang init ng candle. Yeah. That was a good time.ครับผมนั่นแหละเด้อพี่น้องนะพูดใจกล้ามาเลยหนึ่งสาวท่าไฟใจเกินร้อยผมคุณอยู่ทั้งคุณสวยงามดีครับโอ้ได้พ่อสาระอาเจียวทุกคนเจ็บเป็นเกมเป็นจะได้เป็นกันยังมีเจ้าเป็นจะได้เป็นกันยังมีเจ้าบนพื้นป่าเป็นรอยหัวเด้อผู้น้อยใจไอ้น้องคุณตาน้องน้อง It's part of AFM. Foundation. He's running a school. ผมคิดว่าน้องเป็นเงียบครับ You guys like teachers come through and then I forget who. Because we're out in the village, so I didn't know like yeah. But you're just heading back. Nabaligyan na nila itong mga kapit, oh. Nabaligyan na nila mga kapit o display lang. Display lang yata. You know what? Maybe I saw you last time. I don't know. Where ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับโครงการที่6การนะครับถ้าต้องจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะครับเพราะว่าพี่น้องอุบลราชธานีของเราหายจากการจัดงานประจำปีและงานประจำปีของเรามา3 ปีนะครับผมนะครับ old style โอ้โหใช่ครับ Uy, naira yun sila dapog, no? พวกเราตั้งตัวเป็นของแนวบันเทิงนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมจุดเช็คอินต่างๆนะครับซึ่งท่านสำนักงานเป็นนักการปกครองนะครับ
เป็นผีเสื้อนะฮะรวมไปถึงนะครับ Ah, Landmark man yun yata sa... ala, pwede kami nag-picture sa sakay sa bike. Ala, galing kayo bayad, minapuro? ตุ๊กตาที่เป็นผีเสื้อ Ay, may เป็น bayad อะไรครับ puro? ตุ๊กตาที่เป็นผีเสื้อผีเสื้อที่ทำมาจากตุ๊กตา Ay, wala siguro. กับหัว Pungko lang kami. นะครับ จับ Oo lang. ผมโกยlang kami บัวของเรานะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับก็ว่าได้นะฮะที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะครับ Wala namin. รังสรรค์ขึ้นมาใหม่ให้เป็นผีเสื้อสวยงามเป็นกิปักนะครับลงโซเชียลนะครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Enchanted. ของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะฮะ กับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผมท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคมสันธงชัยนะครับท่านเป็นผู้บริหารคณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับผมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับซึ่งท่านให้ความสนใจกับการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ได้มาสืบสานยนต์ศิลป์และก็เช็คอินถิ่นเทียนนะครับรวมถึงท่านยังได้มาขอความรู้แล้วก็มาขอเป็นวิทยาทานในการนำไปให้นักศึกษาของท่านได้ปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้กันในสถาบันอุดมศึกษาซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาคู่เมืองอุบลราชธานีของเราครับกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับ และก็นักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับเมืองอุบลเมืองดอกบัวงามครับแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียบภาษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ครับ นะฮะพูดถึงนะฮะที่ท่านได้นำเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ไปสอนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษานะครับ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่นำขี้ผึ้งนะครับ หรือเทียนเนี่ยนะฮะมาหลอมให้เป็นศิลปะนะครับอันสวยงามนะครับ ที่ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ Gamay kayo. กับขอขอบพระคุณนะครับผมขอเสียงประมือให้กับเจ้าหน้าที่จากปกครองจังหวัดอุบลราชธานีครับผมท่านได้มาร่วม ณเสาเฉลียงและลานผาแต้มครับ จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ประดิษฐ์จำลองดอกไม้นามพระราชทานนั้นมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมถ่ายดอกเป็นช่อกระจับตั้งขึ้นและแท็ก เป็นยังไงกันจ๊ะ ต้น กัญชาก็คือชัดเจนนะครับผมขาวกัญชาเหลืองกัญชาสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ ออกดอกช่วงไหนครับ ออกดอกช่วงเดือนสิงหาคม